ครับดูครับพายุครับโอ้แรงมากครับดูนะครับเพื่อนพายุถล่มคำชะอีครับเมืองคำชะอีมุกดาหารครับตอนนี้ครับตอนนี้ก็เกิดฝนตกหนักนะครับพายุฤดูร้อนลูกเห็บตกครับอยู่ที่คำชะอีมุกดาหารครับวันนี้ก็วันที่22 เมษายน 2563ครับเกิดพายุฝนลูกเห็บนะครับลูกเห็บกำลังตกเลยตอนนี้ป้องแป้งป้องแป้งนี่นะตกใส่รถนะครับกระเด็นเลยลูกเล็กลูกใหญ่โอ้ใหญ่มากครับลูกใหญ่มากครับตกตรงกลางเลยครับตกใส่รถเสียงลูกเห็บนะครับขาเขาร้องตอนนี้ลูกใหญ่ครับนะครับตกนะโอ้ยโอ้ลูกใหญ่ครับตกแตกกระจุยกระจายตรงหลังคารถนะครับดูนะฮะนี่ครับตกลูกใหญ่มากครับแล้วก็คนเพี้ยงน้ำแข็งลงมาเลยครับลูกใหญ่พอสมควรครับโอ้โหนี่นะฮะลูกใหญ่มากเลยครับดูลูกเห็บนะครับลูกใหญ่มากครับใหญ่พอสมควรครับนี่แล้วก็คนคว้างน้ำแข็งลงมาจากฟ้าเลยครับนี่นะฮะตกเยอะเลยครับตอนนี้เกลื่อนเต็มถนนเลยครับสุดยอดครับนี่ครับมีลูกเห็บทั้งนั้นเลยครับลูกเบลอลูกเบลอเลยครับโอ้ขับมอเตอร์ไซค์ระวังนะครับอันตรายครับนี่แบบนี้ลูกเห็บก้อนใหญ่มากดูนะครับขาวโพลนไปหมดเลยตกลงมาอันตรายครับขับรถครับลูกเห็บใหญ่มากครับตกลงมาเรื่อยๆครับทั้งฝนทั้งลูกเห็บครับกระเด็นลงมาสังเกตจากหลังคารถคันนี้นะครับลูกเห็บตกไปลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันไปนะครับเราไปลูกเสียงลูกเห็บนะครับเสียงกระทบหลังคาดังแรงมากครับตอนนี้โอ้ลูกใหญ่มากครับเข้าน้ำแข็งเลยครับดูหลังคารถคันนี้สังเกตดูนะครับแต่เบอร์เป็นรถครับลูกเห็บกระเด็นใส่ครับอุ้ยฟ้าก็แลบครับดูก้อนขาวกลางถนนนะครับโอ้ใหญ่มากครับอุ้ยหิมะนะครับดูครับเยอะมากเลยครับตอนนี้กระเด็นลงมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับดูนะครับสุดๆเลยครับโอ้คำชะอีมุกดาหารครับในตัวอำเภอคำชะอีเลยครับเราไปดูลูกเห็บครับตกลงมานี่นะฮะลูกเท่านี้เลยครับเยอะเลยครับดูสังเกตจากหลังคารถคันนี้ครับกระเด็นตกลงมาฮะต้องหาไปชัดเท่าไหร่นี่เห็บลูกใหญ่มากเลยครับฝนก็ตกหนักครับตอนนี้ขาวโพลนเลยครับนี่จะออกไปลูกก้อนใหญ่พอสมควรครับเนี่ยนี่นะครับ
มือนน้ำแข็งตกลงมาจากฟ้าเลยครับนี่เหมือนที่คนคว้างลงมาเลยครับโอ้สุดๆเลยครับลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นี่นะครับขาวโพลนไปทั้งถนนเลยครับพายุลูกเห็บครับใช้อาการร้อนจัดนี่แหละครับพายุฤดูร้อนลูกเห็บนี่ครับลูกเห็บเต็มเลยฝนสุดๆเลยครับฝนก็แบบตกไม่ลืมหูลืมตาเลยเมืองครับพี่ครับลูกเห็บก็กระเด็นมาเรื่อยๆแล้วครับฝนก็แบบมืดตึ๊บเลยครับฝนหนักมากครับรถเลยครับลูกเห็บตกลงมาเรื่อยๆครับนี่นะดูครับพายุครับโอ้แรงมากครับดูนะครับเพื่อนพายุถล่มคำจีครับเมืองคำจีมุกดาหารครับตอนนี้หนักมากครับโอ้โหทักสุดยอดแรงมากครับนี่ครับรุนแรงมากลูกเห็บก็ตกครับยอมมาลูกดูนะครับตอนนี้ลมแบบน่ากลัวมากครับตอนนี้ดูนะครับทั้งลูกเห็บทั้งอะไรทั้งลมทั้งฝนเลยครับตอนนี้ตัวครับลมแรงมากครับดูนะครับคำจีมุกดาหารครับห้องก็ตันครับตอนนี้ไม่กล้าออกไปถ่ายข้างนอกครับลมแรงมากครับเห็บลงคลองเลยครับตอนนี้ก่อนหน้าครับลูกเห็บเต็มเลยครับที่ถนนกระเด็นไกลมากเลยครับ
ดูนะครับพายุลูกเห็บโอ้ยเจ็บลูกใหญ่มากครับลมแรงมากครับลมน่ากลัวครับลมแรงมากครับเป็นลมหมุนครับลักษณะลมหมุนเลยตอนนี้ลูกใหญ่ครับมันอึ้งเลยเสียงดังปังเลยครับจริงๆนี่นะครับลูกเห็บดูขนาดลูกเห็บนะครับลมครับสุดเลยครับนี่แรงมากครับตอนนี้ดูนะครับดูลมพัดนะครับดูเสียงอะไรเป็นเสียงอะไรครับตอนนี้พายุแรงสุดในรอบปีแล้วครับปีนี้ครับเป็นพายุอัตภัยนะเป็นลมครับดูนะครับข้างนอกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับขนาดอยู่ในเมืองยังขนาดนี้ครับถ้ากลางทุ่งนาไม่ต้องพูดถึงครับดูลมนะครับไปแบบสุดๆเลยครับดูจากหลังคารถคันนี้นะครับลมแรงแค่ไหนดูเอานะครับห้องก็เอาฝนโดนเลนครับตอนนี้ดูแต่มีกล้องเขาถ่ายไว้นะครับ